พบกับ VEF คุณชนะนะคะวันนี้นะคะเราก็อยู่ที่น้ำตกเราได้เสื้อสีแดงขึ้นไม่ มันขึ้นไปนู่นน้ำตกอ่ะหนูเดินตรงไปเรื่อยๆดีกว่าลูกเดี๋ยวเรานะคะก็จะมาพูดค่อนข้างค่ะคือทางขึ้นของน้ำตกพลิ้วนะคะคือยังมากเลยต้องปวดขามากแน่ๆค่ะถ้าคนแก่นะคะตอนนี้นะคะคนถ่ายทำก็คือแตงโมนะคะเจ้าของเรือคุณชนะแต่ก่อนนะคะก็คือหมามีนะคะที่ถ่ายทำให้เราขอบคุณหมามีแล้วทำไมมันไม่มีกล้องมองเลยทำไมต้องมีแต่พูดก็กล้องก็ใส่ปากเลยก็จะมีฟูดอาหารนะคะแต่ว่าตรงขึ้นไปเนี่ยเราก็ไม่ทราบนะคะว่าเป็นทางขึ้นไปอะไรนะคะเพราะเราก็ไม่เคยขึ้นไปเช่นกันเคยขึ้นไปอยู่เอาไปไหนอ่ะก็เคยมาอยู่แต่ไม่เคยขึ้นไปอ่ะไม่เคยได้ไงขึ้นไปเล่นน้ำเลยตรงนี้อันนั้นเป็นทางใหม่อ๋อทางใหม่สวยนะคะก็คือต้นพิวนั่นเองนะคะต้นนี้ก็จะสวยงามอร่ามตาเป็นไม้เถาวันเนื้อแข็งมากเลยอ่ะดูนี่มาดูเถามันดีเถาวันสวยมากเลยไปแล้วเกิดตรงนี้ก็เอาไว้ถ่ายรูปนะอุ๊บรีบเดินไปตีก็เดินสิเอามาดูป้ายสิมายืนตรงนี้นี่ป้ายตอนนี้นะคะเราเองเนี่ยคุณแม่คือบอกว่าเหนื่อยเราก็เลยมาถ่ายทำเองบ้างพีระมิดอ่ะอันนี้นะคะก็จะเป็นตรงยอดสุดของมันนะคะทางขึ้นนะคะคือเรารู้แล้วเดี๋ยวตอนนี้เดินขึ้นไปก่อนเดินไปให้ได้ก่อนนะคะก็จะเป็นอันนี้ก็จะเป็นสะพานแล้วก็ต้องเป็นหาดน้ำตกนะคะที่มันไหลมานะคะก็สวยมากเลยตอนนี้นะคะก็อยู่ใน EP 1 กันก่อนนะคะ EP 2เนี่ยเราจะมาดูอีกครั้งนะคะกันเลย